ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะไม่นึกว่าพวกเราจะมาเยอะขนาดนี้การปฏิบัตินะต้องช่วยตัวเองไม่มีใครช่วยใครได้ครูบาอาจารย์บอกทางให้เราได้นะเสียงมันดังไปมั้งมันเลยอย่างเรามาเรียนกรรมฐานนะคนมาจากเมืองจีนเลยธรรมะไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อธรรมะอยู่ที่ตัวของเราทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเข้าใจธรรมะนะให้สังเกตลงที่ตัวเองเรียนรู้ร่างกายเรียนรู้จิตใจขั้นแรกฝึกให้เห็นอย่างขณะนี้ร่างกายเรานั่งอยู่เห็นไหมร่างกายมันนั่งเราก็แค่รู้ร่างกายที่นั่งอยู่เป็นของถูกรู้ร่างกายที่หายใจอยู่เป็นของถูกรู้แล้วค่อยๆฝึกไปเห็นความรู้สึกในร่างกายอย่างบางทีมันก็สุขบางทีมันก็ทุกข์เราก็เห็นความรู้สึกในร่างกายก็เป็นของถูกรู้อย่างร่างกายเรานั่งนานๆมันเมื่อยมันปวดเราก็เห็นนะร่างกายก็ถูกรู้ความปวดความเมื่อยก็ถูกรู้ค่อยๆฝึกจนกระทั่งในที่สุดนะเราจะมีจิตที่เป็นผู้รู้จริงๆมันจะเกิดสภาวะธรรมสองชนิดขึ้นคือจิตซึ่งเป็นผู้รู้อารมณ์กับอารมณ์ซึ่งแปลว่าสิ่งที่ถูกรู้อย่างเราเห็นร่างกายนั่งอยู่จิตเป็นคนรู้ร่างกายกับจิตเป็นคนละอันกันเราเห็นร่างกายหายใจจิตเป็นคนรู้ร่างกายที่หายใจกับจิตนะเป็นคนละอันกันเราค่อยๆแยกอย่างนี้นะการเจริญปัญญานะจุดตั้งต้นมันอยู่ที่เราต้องสามารถแยกกายกับใจออกจากกันได้วิธีแยกไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากอะไรนั่งอยู่ไหมร่างกายมันนั่งหายใจอยู่ร่างกายมันหายใจเคลื่อนไหวหยุดนิ่งร่างกายมันเป็นคนเคลื่อนไหวมันเป็นคนหยุดนิ่งจิตเป็นคนรู้หัดรู้บ่อยๆนะแล้วต่อไปความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายก็เห็นสุขทุกข์ก็เป็นของถูกรู้อีกความสุขความทุกข์ไม่ได้เกิดเฉพาะในร่างกายมันเกิดที่จิตใจเราด้วยบางทีจิตใจเรามีความสุขบางทีจิตใจก็มีความทุกข์เราก็เห็นความสุขความทุกข์ทางจิตใจนั้นก็เป็นของถูกรู้เนี่ยค่อยๆฝึกนะแยกออกไปด้วยที่เรียกว่าแยกขันธ์ร่างกายก็เป็นรูปขันธ์ความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจก็เป็นเวทนาขันธ์เป็นอีกขันธ์หนึ่งจิตที่เป็นคนรู้เรียกว่าวิญญาณขันธ์พอหัดแยกไปเรื่อยๆต่อไปเราก็จะเห็นยังมีขันธ์นะคือตัวสังขารขันธ์สังขารขันธ์คือความปรุงดีปรุงชั่วของจิตอันนี้ไม่เกี่ยวกับร่างกายเป็นนามธรรมล้วนๆเลยอย่างใจเราโกรธใจเราโลภใจเราหลงอะไรขึ้นมาเราก็เห็นนะความโกรธก็เป็นของถูกรู้เพราะฉะนั้นเวลาความโกรธเกิดขึ้นไม่ต้องไปหาทางละนะให้ดูเข้าไปเลยความโกรธกับจิตมันคนละอันกันความโกรธเป็นของถูกรู้ความโลภเป็นของถูกรู้
ความฟุ้งซ่านเป็นของถูกรู้ความหดหู่ของจิตก็เป็นของถูกรู้เนี่ยหัดดูไปเรื่อยๆกระทั่งจิตเราเป็นบุญเป็นกุศลเกิดความขยันที่จะภาวนาเราก็เห็นนะกุศลทั้งหลายก็เป็นของถูกรู้อีกเนี่ยหัดดูไปเรื่อยๆนะจนเราสามารถแยกได้ร่างกายก็ถูกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายทางใจก็ถูกรู้สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วทางใจก็เป็นของถูกรู้จิตที่เป็นคนรู้คนดูนะทีแรกเราก็เห็นแต่จิตเป็นคนรู้คนดูต่อไปเราก็จะเห็นอีกนะว่าจิตเองก็ถูกรู้อย่างจิตโกรธเกิดขึ้นนะเรารู้ทันจิตที่โกรธมันก็ดับไปมันเกิดจิตที่ไม่โกรธจิตโลภเกิดขึ้นเรารู้ทันนะมีสติทันทีที่สติเกิดอกุศลทั้งหลายจะดับอัตโนมัติเราไม่ต้องไปดับกิเลสนะหน้าที่ของเราไม่ใช่ไปดับกิเลสเพราะดับยังไงก็ไม่หมดหรอกเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกแต่ทำความเข้าใจมันให้เห็นนะกิเลสเองก็เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตจิตไม่ได้มีกิเลสถ้าเราแยกได้ต่อไปก็เรียกว่าเราแยกขันธ์ได้นะขันธ์แปลว่าส่วนๆแปลว่ากองแปลว่ากลุ่มร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งสุขทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งดีชั่วอยู่ส่วนหนึ่งความรับรู้อยู่อีกส่วนหนึ่งหัดเรื่องเบื้องต้นเราก็ดูกายนะร่างกายดูความสุขทุกข์ดูกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นว่าเป็นของถูกรู้ดูเรื่อยๆไปต่อไปเราจะก้าวขึ้นไปเห็นว่าจิตเองก็ถูกรู้ได้จิตเองเกิดดับตลอดเวลาจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็อีกดวงเก่ามันก็ดับไปดวงใหม่มันก็เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนอย่างเราเห็นความโกรธเกิดความโกรธมันมีอยู่จิตที่โกรธมันรู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นความโกรธมันจะกระเด็นออกไปจากจิตนะมันจะเกิดจิตที่ไม่โกรธขึ้นมาแทนจิตทีแรกถูกความโกรธครอบงำก็เป็นจิตโกรธพอมีสติรู้ทันจิตที่โกรธจิตที่โกรธก็ดับเกิดจิตที่รู้ว่าเมื่อกี้นี้โกรธเวลามีความโลภเกิดขึ้นตรงนั้นจิตเป็นอกุศลเรามีสติรู้ว่าโลภความโลภมันก็ไม่ใช่จิตนะมันแยกออกไปเพราะฉะนั้นจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นประกอบด้วยสตินะจะไม่มีความโลภนะจิตโกรธเรามีสติรู้ทันจิตโกรธก็เป็นอดีตไปแล้วจิตดวงใหม่ที่รู้ว่าโกรธดวงนั้นไม่ได้โกรธเพราะความโกรธกับจิตเป็นโคละอันกันนะเนี่ยหัดดูไปเรื่อยๆนะหรือเราดูได้ละเอียดได้ว่องไวขึ้นเราจะเห็นนะเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปทางตาวิ่งไปดูรูปเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปฟังเสียงเดี๋ยวจิตวิ่งไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปคิดจิตแต่ละดวงเป็นคนละดวงกันจิตที่หลงไปดูรูปนะพอเรามีสติรู้ว่าจิตหลงไปดูรูปจิตหลงไปดูรูปก็ดับจิตหลงไปฟังเสียงนะพอเรารู้ทันมีสติรู้ว่าจิตหลงไปฟังเสียงจิตที่หลงไปฟังเสียงก็ดับเกิดจิตรู้ขึ้นมาจิตหนีไปคิดอันนี้เกิดทั้งวันนะจิตหนีไปคิดเรามีสติรู้ว่าจิตหนีไปคิดจิตที่หลงคิดก็จะดับเกิดจิตที่รู้ขึ้นมาแทนนี่จิตรู้มันอยู่ชั่วคราวนะเดี๋ยวมันก็หลงคิดหลงดูหลงฟังอะไรขึ้นมาใหม่จิตรู้ก็เกิดแล้วก็ดับเหมือนกันเราก็จะเห็นนะจิตโกรธเกิดแล้วดับจิตโลภเกิดแล้วดับจิตฟุ้งซ่านหดหู่เกิดแล้วดับจิตรู้เองก็เกิดแล้วดับสุดท้ายเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่ดับทั้งสิ้น
เราจะเข้าใจธรรมะเวลาได้พระโสดาบันเนี่ยท่านจะเข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดต้องดับเป็นธรรมดาจิตจะยอมรับตรงนี้ได้จะเข้าใจตรงนี้ได้เราก็ต้องเห็นบ่อยๆอย่างเราเห็นจิตสุขเกิดแล้วก็ดับไปกลายเป็นจิตเฉยๆจิตเฉยๆอยู่ชั่วคราวก็ดับกลายเป็นจิตสุขอีกก็ได้หรือกลายเป็นจิตทุกข์ก็ได้จิตดีเกิดแล้วก็ดับนะอย่างเราภาวนาของเราพุทโธพุทโธจิตเราสงบสบายคิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ในนี้จิตเป็นกุศลคิดถึงพระคิดไปคิดมาเผลอไปคิดเรื่องอื่นแล้วจิตที่เป็นกุศลก็ดับกลายเป็นจิตอกุศลเพราะงั้นกระทั่งตัวจิตเองก็เกิดดับนะจิตไม่เที่ยงนะถ้าเราอยากเห็นว่าจิตเที่ยงเราก็จะพยายามรักษาจิตของเราให้ดีที่สุดหวงแหนเอาไว้สุดท้ายก็คือไม่มีใครรักษาได้แต่ถ้าเราเห็นความจริงนะร่างกายนะว่าของถูกรู้ไม่ใช่เราความสุขความทุกข์ก็ถูกรู้ไม่ใช่เรากุศลอกุศลก็ถูกรู้ไม่ใช่เราจิตเองมันก็ถูกรู้มันเกิดดับนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่ใช่เราพอเห็นซ้ำๆนะต่อไปเราจะถอดถอนความเห็นผิดว่ามีตัวเราได้อย่างคนที่ไม่ได้ภาวนามันก็รู้สึกร่างกายนี้คือตัวเราพอร่างกายแก่ก็เป็นเราแก่ร่างกายเจ็บก็เป็นเราเจ็บร่างกายตายก็เป็นเราตายหรือมันไม่เห็นว่าความสุขความทุกข์ไม่ใช่เรามันก็คิดว่าทำยังไงเราจะมีความสุขทำยังไงเราจะไม่ทุกข์เห็นสุขทุกข์ก็เป็นตัวเราของเราหรือเห็นว่าโกรธความกุศลอกุศลนะเป็นเราเวลาโกรธขึ้นมาก็ว่าเราโกรธเวลาโลภก็ว่าเราโลภเวลาหลงก็ว่าเราหลงเวลาจิตเป็นบุญเป็นกุศลก็บอกเรามีบุญมีกุศลอันนี้มันเป็นความเห็นผิดนะถ้าเราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เราสุขทุกข์ไม่ใช่เรากุศลอกุศลไม่ใช่เราจิตก็ไม่ใช่เราพอเห็นความจริงอย่างนี้มันไม่มีที่รองรับความทุกข์นะเวลาร่างกายแก่ก็เป็นร่างกายแก่ไม่ใช่เราแก่ร่างกายเจ็บก็เป็นร่างกายเจ็บไม่ใช่เราเจ็บร่างกายตายก็เป็นร่างกายตายไม่ใช่เราตายร่างกายหรือจิตใจของเราสุขนะก็เป็นแค่ว่ามีความสุขเกิดขึ้นในกายในใจร่างกายจิตใจทุกข์ก็แค่ว่ามีความทุกข์เกิดในร่างกายจิตใจไม่ใช่เราสุขไม่ใช่เราทุกข์กุศลอกุศลเกิดก็แค่เห็นว่ากุศลมันเกิดอกุศลมันเกิดไม่ใช่จิตเราเป็นกุศลไม่ใช่เรามีกุศลนะไม่ใช่เราเป็นอกุศลเราโลภเราโกรธเราหลงไม่มีเรานะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะวันหนึ่งเห็นว่าไม่มีเรานะตรงนั้นแหละที่เรียกว่าพระโสดาบันพระโสดาบันนั้นมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดว่าตัวเราไม่มีนะมีแต่ขันธ์ห้าที่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไปเรื่อยๆที่เราฝึกนะเพื่อมาให้เห็นสิ่งนี้นะต่อไปพอมันรู้จริงแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่เราอะนะแต่ทีแรกมันยังยึดถืออยู่ขันธ์ห้านั้นเป็นสมบัติของโลกเรายืมมาใช้แต่เราเป็นคนขี้งกเรายืมสมบัติเขามาใช้แต่เรายังหวงอยู่ไม่ยอมคืนพอเราภาวนาไปเรื่อยๆเราจะรู้เลยร่างกายจิตใจไม่ใช่ของดีของพิเศษอะไรร่างกายนะเต็มไปด้วยความทุกข์จิตใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์พอเราเห็นความทุกข์แจ่มแจ้งเรียกว่าเรารู้ทุกข์กายนี่คือตัวทุกข์จิตนี่คือตัวทุกข์ขันธ์ห้าคือตัวทุกข์พอเราเห็นอย่างนี้นะเราจะปล่อยวางเมื่อเห็นทุกข์เมื่อไหร่นะจิตจะปล่อยวางแต่เบื้องต้นที่เราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราสุขทุกข์ไม่ใช่เราดีชั่วไม่ใช่เราจิตใจไม่ใช่เราเห็นตรงนี้ยังไม่ยอมปล่อยมันคล้ายๆเรารู้แล้วว่าเรายืมสมบัติของคนอื่นมาใช้แต่เราขี้งกเราไม่คืนเราก็ยังหวงแหนอยู่พ
วันใดที่สติปัญญาแก่กล้าขึ้นนะเราเห็นร่างกายเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่เราแต่ร่างกายคือตัวทุกข์ดูให้ดีร่างกายเรามีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลามีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยถ้าเราเห็นตรงนี้ได้นะจิตจะปล่อยวางร่างกายได้แล้วถ้าเราเห็นว่าจิตใจก็มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่ทุกข์กับสุขหรอกอย่างเวลาเรามีความสุขแหมสบายอกสบายใจสังเกตไหมว่าลึกๆลงไปมันก็ยังมีความทุกข์ซ่อนอยู่อย่างช่วงที่เรามีความสุขนะบางทีใจเราก็นึกนะเดี๋ยวไม่นานมันก็ต้องหายไปนะน่าเสียดายอะไรเงี้ยมีความทุกข์แทรกอยู่นะแล้วเวลาที่จิตใจมีความสุขสังเกตดูจิตใจเรากระเพื่อมหวั่นไหวมีความสุขนะจิตก็กระเพื่อมหวั่นไหวนะเพราะงั้นถ้าเราดูให้ดีไอ้ที่ว่ามีความสุขความจริงมันแค่ทุกข์น้อยๆนะร่างกายเนี่ยมีทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตใจมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยถ้าเห็นได้ถึงขนาดนี้จิตถึงจะปล่อยวางกายปล่อยวางจิตได้ถ้าปล่อยวางกายได้ก็เป็นพระอนาคามีปล่อยวางจิตได้เป็นพระอรหันต์ก็จะไม่ยึดถืออะไรอีกต่อไปแล้วนะให้คนทั้งโลกนะรวมทั้งตัวเรานะโลกแตกตายไปพร้อมๆกันใจยังไม่หวั่นไหวเลยไม่มีอะไรจะทำให้จิตใจเศร้าหมองได้อีกต่อไปเราจะเป็นอิสระต่อความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเราจะเป็นอิสระต่อความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นอิสระนะจากการที่ต้องพบกับสิ่งที่ไม่รักหรือคนที่เราไม่ชอบเราจะเป็นอิสระนะจากทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละคือจุดสูงสุดของการปฏิบัติเราปฏิบัติจนจิตถอดถอนตัวออกจากโลกได้เพราะเห็นความจริงของโลกโลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์สิ่งที่เรียกว่าโลกก็ร่างกายจิตใจของเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้นะจิตก็พ้นจากความทุกข์ที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงที่จิตปล่อยวางได้นั่นแหละจิตจะปล่อยวางได้จิตต้องเห็นความจริงกายนี้ใจนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษไม่ใช่ของน่ารักน่าหวงแหนมันคือทุกข์ล้วนๆเลยนะเห็นดูไปเรื่อยๆทีแรกยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแค่ดูให้เห็นนะร่างกายเป็นของถูกรู้สุขทุกข์เป็นของถูกรู้ดีชั่วเป็นของถูกรู้จิตชนิดต่างๆก็ถูกรู้จิตที่ไปดูรูปก็ถูกรู้จิตที่ไปฟังเสียงก็ถูกรู้จิตที่ไปดมกลิ่นจิตที่ไปลิ้มรสจิตที่ไปรู้สัมผัสทางกายจิตที่ไปรู้อารมณ์ทางใจล้วนแต่ถูกรู้หมดเลยเกิดดับแล้วก็บังคับไม่ได้ดูจิตนะดูลงไปเลยมันบังคับไม่ได้เราสั่งให้จิตสุขก็ไม่ได้ห้ามจิตทุกข์ก็ไม่ได้สั่งให้จิตดีก็ไม่ได้ห้ามจิตชั่วก็ไม่ได้ตัวนี้เรียกว่าเราเห็นอนัตตาอย่างเราเห็นร่างกายไม่ใช่เรานะถูกรู้ถูกดูไม่ใช่เราอันนี้ก็คือเห็นอนัตตาเห็นสุขทุกข์ถูกรู้ถูกดูไม่ใช่เราอันนี้คือเห็นอนัตตานะสุดท้ายก็เห็นจิตนะจิตทุกชนิดก็ถูกรู้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เป็นอนัตตาถ้าเราสั่งจิตได้เราก็สั่งจิตจงมีแต่ความสุขสั่งได้ไหมจิตจงอย่ามีความทุกข์เราสั่งได้ไหมสั่งไม่ได้สักอย่างนะเนี่ยหัดรู้หัดดูอย่างนี้เรื่อยๆไปที่หลวงพ่อเทศให้พวกเราฟังวันนี้นะมีพวกเราบางคนเข้าใจที่หลวงพ่อเทศนะยกตัวอย่างที่เข้าใจเบอร์11เนี่ยรู้ว่าหลวงพ่อสอนอะไรอยู่งั้นฟังธรรมะฟังบางทีฟังครั้งหนึ่งไม่เข้าใจนะฟังแล้วฟังอีกเนี่ยวันนี้เข้าใจที่หลวงพ่อสอนรู้สึกไหมเวลาเข้าใจธรรมะนะจิตมันสว่างไสวขึ้นมาจิตมันเปิดมันโล่งมันสบายวันนี้ดีกว่าวันก่อนเยอะละรู้สึกไหมนะฟังธรรมะนะแล้วคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไปคอยดูไปร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายก็ถูกรู้สุขทุกข์เกิดขึ้นสุขทุกข์ก็ถูกรู้ดีชั่วเกิดขึ้นดีชั่วก็ถูกรู้จิตเองก็ถูกรู้จิตสุขก็ถูกรู้จิตทุกข์ก็ถูกรู้จิตดีจิตชั่วก็ถูกรู้
ดูไปเรื่อยๆนะเบื้องต้นจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเบื้องปลายจะเห็นว่าจิตนั้นคือตัวทุกข์ถ้าเห็นจิตไม่ใช่เราเมื่อไหร่นะก็จะได้โสดาบันถ้าเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์แล้วปล่อยวางได้คือพระอรหันต์นะเห็นหรือยังเห็นไหมไม่มีใครช่วยเราได้ครูบาอาจารย์จะมาเห็นกายเห็นใจแทนเราก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างหลวงพ่อเห็นว่าพวกเราจิตใจเป็นยังไงเราไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าเราเห็นของเราเองเราถึงจะได้ประโยชน์นะงั้นเรารู้สึกกายรู้สึกใจของเราไปบอกแล้วว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อธรรมะอยู่ที่ตัวของพวกเราแต่ละคนมีสติรู้สึกกายนะมีสติรู้สึกจิตใจเบื้องต้นก็เห็นนะกายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เราถ้าเห็นตรงนี้ได้โสดาบันแล้วต่อไปไม่เห็นนะร่างกายที่ไม่ใช่เราแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตที่หมดความยึดถือในร่างกายอันนั้นคือพระอนาคามีในขั้นสุดท้ายนะมันก็จะเห็นว่าตัวจิตเองก็ไม่ใช่เรานะอันนี้เห็นแต่เบื้องต้นแล้วก็ไม่จะเห็นขั้นสุดท้ายมันจะเห็นนะจิตก็คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยพอเห็นอย่างนี้ก็จะปล่อยวางจิตนะตรงที่เห็นว่าไม่ใช่เราอันนั้นยังไม่ปล่อยนะคล้ายๆรู้แล้วว่าเป็นสมบัติโลกเรายืมมาใช้แต่เรายังไม่ปล่อยจนเห็นนะของที่เรายืมมาใช้นั้นไม่ใช่ของดีถึงจะยอมปล่อยร่างกายนี้เรายืมโลกมาใช้นะมันเป็นธาตุดินน้ำไฟลมเป็นสมบัติของโลกแต่เราไม่ยอมปล่อยพระโสดาบันเห็นความจริงแล้วร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแต่ยังยึดถืออยู่ไม่ยอมคืนเราได้อนาคานะอย่าเห็นนะร่างกายนี้คือตัวทุกข์พอเรารู้ว่ากายเป็นทุกข์นะมันปล่อยเองก็ของมันเป็นทุกข์จะไปหยิบไว้ทำอะไรในขั้นสุดท้ายมันจะเห็นว่าจิตนั่นนะคือตัวทุกข์แล้วมันก็ปล่อยเองไม่มีใครสั่งจิตให้ปล่อยวางได้ไม่มีใครสั่งจิตให้บรรลุมรรคผลได้จิตที่อบรมศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็จะเกิดมรรคผลขึ้นเห็นจริงเบื้องต้นก็คือขันธ์ห้าไม่ใช่เรากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราเบื้องกลางก็เห็นว่ากายไม่ใช่เราเบื้องปลายก็เห็นว่าจิตไม่ใช่เรานะนี่คือปัญญาสามระดับนี่มีพระอริยะสี่ประเภทโสดาสกทาคาเนี่ยมีปัญญาขั้นต้นแต่พระสกทาคาเนี่ยมีสมาธิดีขึ้นนะจิตตั้งมั่นมากขึ้นส่วนตัวปัญญานะโสดาสกทาคาเนี่ยเห็นเบื้องต้นว่าขันธ์ห้ากายใจไม่ใช่เราพระอนาคามีปัญญาขั้นกลางเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่กายนี่เป็นทุกข์นะเห็นว่าเป็นทุกข์พระอรหันต์นะมีปัญญาขั้นสูงเห็นว่าจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์แยกกันนะเบื้องต้นนะโสดาสกทาคาเห็นว่าไม่มีเรานะพระอนาคานะเห็นว่ากายเป็นทุกข์พระอรหันต์เห็นว่าจิตเป็นตัวทุกข์ระหว่างถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่วางหรอกนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเวลาจำกัด